มีอะไรมากหมูม้าปลาไก่มันจะปาดพี่เบย์แทนใช่ไหมยาวใช่เดี๋ยวหนูมาให้พี่เบย์ดีกว่าให้พี่เบย์ติดไว้เนาะเผื่อได้ทำเนาะจะเอาทั้งหมดเลยป่ะ4อะไรป่ะจะพอไหมจะเอา3พอไหมจ๊ะเยอะนะเนี่ยไม่อีกนะมั้ยงั้นอีกถ้ามีใบกะเพราทอดกรอบ โอ้โหพี่เบย์จะทำบ้าล่ะจะทำก็ทำเลยพี่เบย์จะทำให้หนูบ้าล่ะโอ้ยพี่เบย์จะทอดกะเพราให้ละระดับเรานี่ประมาณเขาไปถูกอีกเขาบอกเนี่ย มันแรงอ่ะเป็นอะไรที่แบบต้องโมดิฟายมาแน่เส้นนี้เอาไงพูดมาอันนี้ผัดใส่ไข่เลยป้าจ๋าโอเคหนูมีไข่นี่พี่เก็บอยู่โอ้ยเดี๋ยวสิพี่กำลังทำงานอยู่เดี๋ยวจัดการให้พี่เบย์จะทอดด้วยน้ำมือยอดผัดกระเทียมเดี๋ยวฟังนะเดี๋ยวพอทุบกระเทียมปุ๊บเอาไข่ผัดให้สุกก่อนแล้วค่อยเอาเส้นลงใส่ผัดคั่วๆแล้วเอาขึ้นผัดกระเทียมผัดไข่โอเคตาเป็นอะไรเขาบอกเป็นผัวยายไปมาผัดกระเทียมเสร็จปุ๊บใส่ไข่ไปเตรียมก่อนแล้วก็ไข่แล้วก็ค่อยเสร็จเนาะแล้วลงนะอันนี้แล้วผัดไข่ไข่เอาเหลืองใส่ไข่กระเทียมพอเหลืองพอเอาไข่ใส่ไม่เปลือกมันเหนียวพอไหม2 ใบแต่มันเร็วเข้าที่มันแข็งแต่ไข่เป็ดไข่ไก่ไว้ก็หนอนกันจะไหมใส่เส้นลงไปก็เป็นเจ๊จ๋าไข่แห้งที่จะไม่เนี่ยจะเตาหน่อย
ริ่มขอบคุณค่ะเริ่มเลยดีนะพวกนี้มาคนให้มาลูกอย่ากินเอาไปผัวกินก่อนนะเรียนได้ใกล้ๆกันไม่ไปตลอดหมูเลยระวังร้อน ระวังทำได้หรอเดี๋ยวตักต้นกินข้าวนี่นะโอ๊ยใช่หมดแล้วไหวไหมป่ะเนี่ยเอาจริงๆใช่หมดแล้วไม่ต้องใส่ใครก็ได้ตรงนี้ได้เขียนว่าซีเครตเป็นสิ่งที่บอกไม่บอกอยากรู้ว่ากินเองอะไรความบอกลาดแบบภูเขาไฟแล้วเดี๋ยวเราไปกำลังบอกเลยไปยัง จุดต่ำๆแล้วสูงนั่นแหละแล้วกะเพราทอดใส่น้ำมันไปไม่ต้องแต่งไม่ต้องโดนใส่ไปอย่างเดียวพอธรรมดาอ่ะทอดใบกะเพราใส่น้ำมันไม่เห็นไม่เคยเห็น เขาเบงไงไม่โคตรได้เลย น้ำมันเปื้อนยา น่าจะเด็ดเอาให้สีสวยๆนะไอ้กระชอนไปไหนเดี๋ยวไหมกระชอนป้าน้ำมันเก็บแก๊สเดี๋ยวไหมเดี๋ยวเหลือง แม่นี่เราไม่ใช้เวลาเราขึ้นเลยขึ้นเลย ได้แล้วเอาน้ำมันออกมานอกกระทะสิ